ว่าต้องกินดีนะวันนี้ผมมารีวิวลูกค้าขวดน้ำนะคะนี่นะครับสองพันนะครับถ้าใส่ได้กินนะครับใส่แบบนี้นะครับเห็นไหมนะครับเป็นมะเขือได้ลีนมาลีนนะครับลีนให้เสียบด้านมากเลยนะครับเสียบด้านมากอันนี้ผมใช้เท้าไม่ได้นะครับไม่ฉุดข้างนะผมใช้มือแทนนะครับใช้ค่ะเป็นเหมือนเราลูกเดือยอีกข้างนี้เหมือนกันเลยอีกข้างจะเป็นเชือกสีขาวนะครับ